เดือนเริ่มครับต่อไปถ้าปวดประจำเดือนนะครับสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างการปวดประจำเดือนการปวดประจำเดือนสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างแล้วดูมาไม่ปกติความเครียดความกังวลร่างกายไม่แข็งแรงหรือแม้แต่ปัญหาเกี่ยวกับความการได้รับบาดเจ็บของมดลูกหรือนะครับหรือมดลูกไม่แข็งแรงหรือกินอาหารไม่ถูกกับธาตุของเขานะฮะไปกินอาหารเย็นมากเกินไปก็ได้เวลาการปวดเป็นไงจะปวดบริเวณท้องน้อยแล้วบางทีปวดหลังได้ไหมปวดหลังปวดหน้าขาบางทีก็ขึ้นไส้อาเจียนใจคอหงุดหงิดร่วมด้วยแน่นอนว่ามันเกิดจากความเครียดได้นี่ข้อแนะนำก็บอกว่าก่อนมีประจำเดือนมา7วันและหลังประจำเดือน7วันควรจะนวดเพื่อลดอาการปวดประจำเดือนระวังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนเขาบอกว่าปวดประจำเดือนเราจะต้องนวดอะไรสาเหตุผลก็อยู่ในนี้แล้วก็ใช้น้ำร้อนประคบบริเวณที่ปวดนอนพักและดื่มน้ำอุ่นหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นรสเย็นใช่ไหมข้อห้ามไม่ควรนวดท้องในขณะที่มีประจำเดือนนะประจำเดือนไม่มาตามปกติหรือก่อนหรือหลัง 2-3 วันมันใกล้ไปเนาะมันอาจจะกระตุ้นทำให้มดลูกประจำเดือนหยุดก็ได้ในที่นี้เขาให้นวดก่อนกี่วัน7 วันคนที่เคยปวดแต่ก็ควรระวังไม่นวดตอนที่กำลังมาหรือตอนที่มา 2-3 วันก่อนนะครับเป็นการนวดในเชิงป้องกันเนาะใช่ไหมไม่ได้เชิงรักษานะเป็นการเชิงป้องกันถ้าบริหารยืนตรงทำไงครับถ้าบริหารทำไงน้องตัวเราแตะไปในสาธิตให้ดูที่ใครทำได้ไหนลองทำท่านบริหารทำได้ไหมท่านี้ทำไงอะไรอีกแค่ไหนแขนขึ้นตรงตัวไปได้ท่านี้มากที่สุดนะครับก็อันนี้ก่อนน้องมาน้องลงมาทำตามนี้น้องลงมาให้มากที่สุดแล้วก็เลยแล้วก็แอนไปข้างหลังให้มากที่สุดมันจะยืดแหละยืดบนลูกอาจารย์นะเนี่ยอาจารย์ไม่ปวดเลยยืดนะใช่ไหมมันจะยืดหน้าท้องแอนหลังปวดกระดูกปวดกันหลังอีกแล้วคนปวดประจำเดือนเนี่ยให้เช็คดูบางทีปวดหลังถ้าบางทีเรานวดแก้หลังคลายประจำเดือนหายเหมือนกันเมื่อวานคนไข้มาหาอาจารย์ด้วยการปวดท้องเลยนะตอนเย็นเลยนะปวดท้องมาเลยเขาก็จะมาฉีดยาอาจารย์ก็เลยรักษาตรวจดูเขาเคาะดูลมมีประมาณนะแล้วประวัติก็ปวดเข่าแล้วก็กินยาแก้คลายเส้นอยู่ประจำเลยอาจารย์ก็เดาว่าต้องเกิดจากยาด้วยกินนะแต่ผลสุดท้ายพออาจารย์มาตรวจการรักษาไงวะอาจารย์ไปนวดหลังแข็งปังเลยพอกดหลังสักพักหนึ่งท้องหายปวดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูตรงนี้การปวดประจำเดือนหรือปวดท้องอะไรเนี่ยต้องแก้หลังด้วยหรือในสูตรนี้ก็ต้องแก้หลังด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันสัมพันธ์กันอยู่กล้ามเนื้อมันเกร็งตัวจัดแล้วสำนักสัญญาณ2แก้ปวดท้องจุดเสียดได้ด้วยถูกไหมกดที่สัญญาณ2ก็แก้ได้ใช่ไหมเห็นไหมหลังกับท้องมันก็สัมพันธ์กันนะครับทีนี้แนวนวดนะการนวดป้องกันปวดประจำเดือนนะเป็นการป้องกันนะในนี้ในหนังสือเราเนี่ยครับกดนวดแนวต้นขาด้วยฝ่ามือซ้อนกัน 2-3 รอบ2 ครั้งก็คือเส้นอะไรเวลาที่เราบอกแล้วว่าเส้น1ของขาด้านนอกเส้นขาเส้น1ของขาด้านนอกนะนวด 2-3 รอบเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะตึงใช่ไหมอันนี้นวดเสร็จแล้วไปนวดอะไรต่อครับแนวขาด้านหลัง1นอนคว่ำใช่ไหมนวดไปถึงก้นแก้มก้นย้อย 2-3 รอบแล้วก็เปลี่ยนเป็นท่านอนตะแคงนวดแนวหลัง1จากบนลงล่างนะจะนวดกี่รอบดีครับ 2-3 รอบแล้วก็กดแนวเชิงกรานข้างละ3จุดละ10 วินาทีแล้วก็กดจุดเหนือหัวเหน่านิ่งนาน10 วินาทีแต่นี้มาดู2จุดนี้เอาอุ่นมาเส้นขาด้านหน้าเส้น1ขาด้านหน้าเส้น1ขาด้านหลังอาจารย์ไม่ต้องสาธิตแล้วนะครับแล้วก็เส้นหลังตะแคงไม่ต้องนะตอนนี้มาดูตรงนี้
อนนะทีนี้เราดูก่อนนะสรีระจะต้องคำหากระดูกเชิงกรานก่อนตะข้าก่อนหัวตะข้าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระดูกเชิงกรานกระดูกตรงนี้จะเป็นจุดที่ห้อยของเอ็นนะแล้วมันเฉียงเข้าหาหัวเหน่าตรงขาหนีบเข้าหาหัวเหน่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นตะข้าถึงหัวเหน่าเนี่ยให้แบ่งเป็น3จุดนะตะข้าถึงหัวเหน่าให้แบ่งเป็น3จุดระดับนี้นะครับ3จุดเฉียงลงนะมันจะเฉียงลงถ้าในลักษณะเราเรียกว่านวดท่าฝืนใครในลักษณะแล้วใช่ไหมท่าฝืนนี่เราแบ่งให้ได้3จุดวิธีการโอ้โหตอนนี้เส้นตึงว่ะเนี่ยเห็นนิดตึงเปี้ยเลยอ่ะโอ้งั้นวิธีการถ้าตึงมากชันเข่า2 ข้างนะเราอาจจะนวดในท่าชันเข่าเพื่อจะให้เส้นหย่อนลงนี่หย่อนแล้วเห็นไหมนะครับนี่อาจารย์กดนะครับดูนะฮะการกดเนี่ยเราจะแบ่งให้ได้3จุดจุดที่1นะเอาตะข้างนะครับแล้วขยับลงมาตรงข้อนิ้วกลางนี่เส้นตึงเลยเนี่ยนะกดลงนะครับกดนี่การกดโทษทีนะการกดจะต้องกดแล้วกดแล้วดึงเข้าหาหัวเหน่ากดแล้วดันเข้าหานะครับจุดที่1อาจจะซ้อนมือในลักษณะนี้กดแล้วดันเข้าหานิ่งค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้นะครับค่อยๆคลายร้อนไหมจุดที่2นะครับกดเข้าหาหัวเหน่ากดลึกลงไปอันนี้จะนุ่มนะกดลึกเข้าหามดลูกเลยดันเข้าหามดลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คลายร้อนเลยใช่ไหมร้อนเข้าไปเลยแล้วจุดที่3ก็ใกล้หัวเหน่านะฮะกดลงไปแล้วก็ดันเข้าไปกดแล้วดันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นไงร้อนเข้าไปหัวเหน่าเลยใช่ไหมตามทฤษฎีจุดที่1เข้าแคมนอกจุดที่2เข้าแคมในจุดที่3เข้ากึ่งกลางเลยนะครับส่วนฝั่งนู้นเราก็นวด2 ข้างนะฮะเราก็กะประมาณกดลงมาอันนี้ถ้าฝั่งนู้นเราก็ใช้มืออย่างนี้เดี๋ยวต้องซ้อมกันนิดนึงนะกดเบาๆนะครับกดนุ่มๆแล้วก็ดึงเข้าหามดลูกนะสุดท้ายดึงเข้าหามดลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อยก็เมื่อกี้ครั้งนี้หนูตึงมากเลยจุดที่2ขยับมานิดนึงกดลงแล้วก็ดึงเข้าหาหัวเหน่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คลายร้อนไหมร้อนหมดเลยนะแล้วจุดที่3ใกล้หัวเหน่ากดลึกลงไปแล้วก็ดึงเข้าหาหัวเหน่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับคลายตรงกลางมันเข้าน้องเลยเข้าน้องสาวเลยนะครับทีนี้เราก็มากดจุดอะไรครับไม่จะใต้ถ้าสะดือกี่นิ้วจุดนี้ประมาณ4 นิ้วนะครับนี่ใต้สะดือเขานะครับทาบไปเลยแล้วก็วางมือนะครับวางมือนุ่มๆซ้อนนิ้วเบาๆนะครับกดลงไปให้ถึงมดลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็คลายเห็นไหมนะนี่คือจุดมดลูกเลยงั้นเดี๋ยวซ้อม2 ท่านี้นะเพราะท่านี้อาจจะทำยากนิดนึงส่วนต้นขาด้านหลังอันนั้นเรารู้แล้วร้อนไหมร้อนน้องเลยใช่ไหมโอเคครับผมปิดก่อนร้อนน้องฝึกร้องฝึกเร็วฝึกให้คล่องผมจะสอน